ออยล์เกียร์ซิ่งใส่ทำไมเย็นไปก็ไม่ดีร้อนไปก็ไม่ดีการทดลองนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราไม่ควรทำที่บ้านนะครับยังไงเกียร์ก็พังแน่นอนไม่สามารถลดอุณหภูมิของออยล์เกียร์ลงมาได้ต่ำกว่า80องศาแน่นอนเรื่องจริงหรือแค่ขู่รู้กันแน่วันนี้เดือดแค่ไหนรอชมกันแต่คุณลูสวัสดีครับสำหรับปัญหาออยล์เกียร์ที่ทุกคนถามมาเยอะคือว่ารถเกียร์ออโต้ทุกคันมีออยล์คูลเลอร์จากโรงงานมันหรือเปล่ามันมีนะแต่ว่ามันเป็นออยล์คูลเลอร์ระบบน้ำคือเอาน้ำของหม้อน้ำเป็นตัวระบายความร้อนออยล์เกียร์บางทีก็เอาออยล์เกียร์ไปวนเข้าไปในหม้อน้ำบางครั้งก็เอาน้ำเข้ามาวนที่เกียร์แล้วแต่ระบบนี้เรียกว่าระบบน้ำแต่มีรถบางรุ่นที่เป็นระบายด้วยอากาศก็มีอย่างเช่นมิตซูบิชิปาเจโร่จะเห็นออยล์ระบายอากาศอยู่คือว่าเอาออยล์ผ่านแผงระบายความร้อนแล้วอากาศเป็นตัวระบายออกอันนี้เรียกว่าออยล์แบบอากาศครับซึ่งผมเห็นเฉพาะตัวปาเจโร่นะรุ่นอื่นยังไม่เห็นก็หรือว่าคนอื่นเห็นก็แล้วแต่เราแชร์กันมาดูแล้วกันอย่างที่บอกก็คือคนส่วนมากจะมีการโมดิฟายโดยที่เปลี่ยนเอาออยล์ระบายความร้อนด้วยน้ำออกแล้วก็มีการโมดิฟายใหม่เป็นแบบที่ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนแล้วการระบายความร้อนออยล์คูลเลอร์ด้วยอากาศมันจะดีกว่าระบายความร้อนด้วยน้ำจริงหรือเปล่าการทดสอบวันนี้ก็คือรอบแรกจะลองจับอุณหภูมิของออยล์เกียร์แบบที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำรถวันนี้จะลองคือ Honda City 1000 Turbo ครับวิ่งธรรมดาเหยียบคลิกดาวน์ดูซิว่าอุณหภูมิจะแตกต่างกันเท่าไหร่ยังไงบ้างรอบ2จะเปลี่ยนออยล์แบบน้ำออกแล้วใส่ออยล์โมดิฟายของเฟกลงไปที่เป็นระบายความร้อนด้วยอากาศแล้วมาดูว่าการเปลี่ยนออยล์โมดิฟายเข้าไปที่ระบายความร้อนด้วยอากาศแทนแบบน้ำมันจะดีขึ้นหรือมันจะเย็นขึ้นจริงๆหรือเปล่าหรือจริงๆมันก็เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันก็นี้เป็นการถ่ายทดสอบความเร็ว 80 ถึง 100 ครับไม่ได้มีการเร่งเครื่องอะไรมีแค่8เบาๆก็ยังอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าอยู่นะครับ95 96 บวกลบประมาณนี้นะก็ง่ายๆถ้าเกิดขับ 80 ถึง 100 จะอยู่ที่ 96 องศานะโอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะลองขับคลิกดาวน์นะที่ความเร็วประมาณ 60 ขึ้นถึงเท่าไหร่นะ140นะครับว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงบ้างมาลองลุ้นดูดิว่าอุณหภูมิขึ้นเท่าไหร่เอานะต่อยหน่อยนะโอเคก็อัดความยาวประมาณนี้นะครับก็ความร้อนขึ้นไปประมาณ102 องศาครับตรงนี้นะอัดไม่ได้ยาวมากนะแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดว่าอัดยาวกว่านี้ก็น่าจะขึ้นไปกว่านี้อีกเยอะนะครับ103ละก็สำหรับคนที่มีตัววัดความร้อนก็ลองทดสอบรถตัวเองดูแล้วกันว่าความร้อนขึ้นประมาณเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ลองมาเมื่อกี้จบที่เท่าไหร่นะ100เท่าไหร่100 กว่าองศา102 103นี่ก็ขับมาหลายโลแล้วนะอุณหภูมิก็ยังไม่ค่อยลงนะยังค้างที่100อยู่เลยนะเนี่ยยังค้างที่100อยู่เลยคือตอนนี้นะครับเป็นอุณหภูมิตอนที่จอดรถแล้วก็คือเมื่อกี้เราไปซัดมาขับกลับมาขากลับเราก็ไม่ได้ขับเร็วนะพอขับมาถึงที่จอดแล้วอ่ะแล้วก็ดูอุณหภูมิมันประมาณเหลือ98 99ซึ่งผมคิดว่ามันลงมาหน่อยเดียวนะอันนี้ก็คืออุณหภูมิของเดิมนะเดิมหมดเลยแต่คราวนี้มาดูของแต่งกันว่าถ้าเปลี่ยนออยล์ซิ่งแล้วอ่ะมันจะเย็นขึ้นเยอะไหมมันจะเย็นเร็วไหมเดี๋ยวลองไปดูกันครับโอเคครับเมื่อกี้เราใส่กันนะชุดออยล์เกียร์ของเฟกก็คือออยล์เกียร์เนี่ยกี่ชั้นแม็ก13ครับเป็นออยล์เกียร์ใช่ขายึดตรงรุ่นเนี่ยจุดยึดเดิมมันเลยขายึดตรงรุ่นของ City 1000 Turbo พร้อมโหลดฟิตติ้งจากเฟกแล้วก็มีสาย NCR ใช่เป็นสายยางนะครับแต่ว่าเรามีให้เลือก2แบบนะมีสายถักด้วยแล้วก็สายน้ำมันก็โยงเข้าไปข้างล่างแล้วก็คันนี้เราพิเศษตรงเราใส่เป็นแผงอินเตอร์น้ำของเฟกเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปทดสอบอุณหภูมิกันว่าของแต่งจะร้อนหรือจะเย็นขนาดไหนไปยังไง
ตอนนี้คือเราขับสักพักแล้วนะอุณหภูมิอยู่ประมาณ76ก็แสดงว่าถ้าใส่ออยล์เกียร์แล้วอ่ะเวลาขับใช้งานทั่วไปอ่ะอุณหภูมิมันอยู่แค่76ถึง80ไม่เกินนี้ก็คือช่วงที่มันลอยตัวแล้วอ่ะขับใช้งานทั่วไปอ่ะ76ถึง80แล้วก็ต่อไปเราจะลองกดคลิกดาวน์ดูว่าถ้าคลิกดาวน์ไปอ่ะตรงไหนที่เกียร์มันรับแรงเยอะอ่ะอุณหภูมิจะขึ้นสูงไหม 60แล้ว ยาวเลยมันจะเล่นโลกมัน 104แล้ว ลากไปเลยก็ได้ถ้ามันโล่งก็ลากเลยก็ได้ ไปเรื่อย เลย ๆเท่าไหร่โจตัวนี้ 78 78เท่าเดิมอ่ะ เพิ่มเติมนิดเดียว78 79 สูงขึ้นมาหน่อย นิดเดียวจริง ก็คือช่วงชูดที่ ๆ เรา ใช่ช่วงจูด ช่วงชูดอุณหภูมิก็อาจจะขึ้นประมาณ2-3 นิ อ ด ง เดียว ศา ใช่ ไม่ได้ ไม่มีผลเลย ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ใช่อันนี้นะครับคืออุณหภูมิน้ำมันเกียร์ระหว่างจอดอยู่กับที่แต่อยู่กับที่อ่ะ82 องศาจอดสักพักหนึ่งหรือว่าจอดนานแค่ไหนมันก็ประมาณ82แต่ที่เราจอดมาหลายครั้งที่เราลองมานะครับ มาสรุปผลกันระหว่างออยล์เกียร์เดิมติดรถยนต์แบบเราทำร้อนด้วยน้ำกับออยล์เกียร์แต่งว่าผลแตกต่างยังไงบ้าง สรุปก็คือออยล์เกียร์เดิมติดรถยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำเนี่ยจะมีความร้อนอยู่ในช่วงประมาณ96ถึง103 องศาตามการทดลองของเรานะส่วนออยล์แต่งที่ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยจะมีความร้อนอยู่ที่76ถึง80 องศาคุณเห็นว่าอุณหภูมิต่างกันถึงเกือบ20 องศานะเยอะมากนะ20 องศาสำหรับเรื่องลดอุณหภูมิของออยล์เกียร์มาดูกันว่าน้ำมันออยล์เกียร์จริงๆแล้วอุณหภูมิที่ใช้งานประมาณเท่าไหร่ตามชาร์ตเลยครับที่อุณหภูมิ80 องศาเขาจะมีอายุการใช้งานมากที่สุดก็คือถึง 160,000 กิโลเมตรเลยถ้าเกิดกลับมาคอมเพลที่เราทดลองเมื่อกี้อุณหภูมิของซิตี้พันมีอุณหภูมิเฉลี่ยใช้งานอยู่ที่ประมาณ105 องศาถึง110 องศานะผมตีไปตรงนั้นแล้วกันนะคุณจะมีอายุการใช้งานน้ำมันเกียร์อยู่ประมาณ 4-50,000 กิโลเมตรยิ่งความร้อนสูงน้ำมันเกียร์ยิ่งมีอายุการใช้งานที่สั้นลงคราวนี้มาดูกันว่าแล้วที่อุณหภูมิเท่าไหร่มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง80 องศาบวกลบคืออุณหภูมิที่เรียกว่า low heat long life mileage คือใช้งานได้นานที่สุดดีที่สุดกับการใช้น้ำมันเกียร์ถ้าเกิด115 องศาน้ำมันเกียร์บางส่วนจะเริ่มเปลี่ยนเป็นคราบเหนียวเป็นวานิชขึ้นมาครับ126 องศาซีนยางต่างๆเริ่มมีการเสื่อมอายุแข็งเร็วขึ้นแน่นอนจะเกิดการรั่วซึมในระบบได้ง่ายขึ้นที่146 องศาคัดต่างๆในระบบเกียร์จะเริ่มลื่นความหนืดของน้ำมันเกียร์เริ่มเสียไป157 องศาคือทุกอย่างพังเรียกว่าน้ำมันเกียร์หมดอายุแล้วใช้ไม่ได้ถามว่าน้ำมันเกียร์เริ่มอันตรายที่อุณหภูมิเท่าไหร่ผมคิดว่าตั้งแต่120 องศาขึ้นไปเรียกว่าอันตรายแล้วเรียกว่าเรดไลน์แล้วกันอย่างนั้นดีกว่าทฤษฎีพูดไปเยอะแล้วรู้ข้อดีข้อเสียของอุณหภูมิที่ต่ำอุณหภูมิที่สูงหมดแล้วสยามกูรูไม่ธรรมดาอยู่แล้วต้องลองดูของจริงว่าแล้วอุณหภูมิที่สูงขึ้นกับต่ำมีผลต่อความหนืดไหมกับน้ำมันเกียร์การทดสอบก็คือจะมีหลอดทดลองอยู่หลอดหนึ่งทดสอบด้วยอุณหภูมิ80 องศาคืออุณหภูมิที่ออยล์เกียร์ทำงานดีที่สุดอีกหลอดหนึ่งทดสอบที่อุณหภูมิ100 องศาแล้วดูที่ว่าค่าความหนืดของน้ำมันออยล์เกียร์มันหายไปขนาดไหนที่คุณบอกว่าขับขึ้นเขาขับลงเขาเกียร์ชอบลื่นเหตุผลที่เกียร์มันลื่นเพราะน้ำมันเกียร์มันความร้อนสูงและมันสูญเสียความหนืดไปคุณลองดูแล้วกันว่าองศาให้ต่างกัน20 องศาระหว่าง80กับ100เขาสูญเสียความหนืดของน้ำมันเกียร์ไปขนาดไหนไปดูกันภารกิจของเราวันนี้นะครับเราจะเอาน้ำมันเนี่ยมาต้มเพื่อให้มันได้อุณหภูมิ80กับ100 องศาแล้วมาเทสดูความหนืดกันเดี๋ยวเราน้ำมันต้มก่อนแล้วดูอุณหภูมิก่อนว่า100 องศาเนี่ยหนืดแค่ไหนแกะเทเลยผมอยู่ห่างๆก่อนดีกว่า ปิดแก๊สแล้วเปล่าวะ มัน ยังไม่ได้เปิดแก๊สเลย การทดลองนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราไม่ควรทำที่บ้านนะครับที่สำคัญต้องเน้นทุกอย่างต้องปลอดภัยครับเซฟตี้เฟิร์สไว้ก่อนร้อนไหมครับน้อง อากาศนะพี่ น้ำมัน ถ้าต้มจนถึง100เห็นเขาว่านะไฟมันจะลุกผมก็เลยให้น้องมาทำไหมเดี๋ยวมันลุก นี่ก็ยืนสั่งอย่างเดียวเลย ใช่ครับ เราเล่นเดี๋ยวพี่เตรียมเซฟตี้ไว้ วันแรกก็เผาแม่งเลย ใช่ถ้ามันบึ้บเมื่อไหร่ผมปิดเนี่ยระบบเซฟตี้เรามีไม่ต้องกลัว ปิดหม้อใช่ไหม ปิดกล้อง โอเคครับตอนนี้น้ำมันเนี่ยเราอุณหภูมิ100 องศาละดูจากเทอร์โมมิเตอร์เลยคือ100 องศาโอเคพร้อมนะครับไป กองร้อนนะครับ อุ้ยของเท่ว่ะ อุ้ยป๊าบ โอเคครับอันนี้คือความหนืดที่อุณหภูมิ100 องศาต่อไปเราทำการต้มน้ำมันให้มีอุณหภูมิ80 องศาแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทียบกันว่า80กับ100เนี่ยความหนืดมันต่างกันแค่ไหนมันมีผลยังไงเดี๋ยวเราไปสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับรอชมกันเลย
โอเคครับ ตอนนี้อุณหภูมิเรา 80 องศา เดี๋ยวน้องจุ่มให้ดู โอเคครับ พร้อมยังครับน้องดึงเลย นี่ครับแต่ความหนืดของมันนะผมสังเกตได้ว่าไหลช้ากว่า แสดงว่าความหนืดมากกว่า แล้วความหนืดมากกว่ากับน้อยกว่านี่มันมีผลยังไงครับ สมมติลองคิดดูว่าถ้าเกิดในห้องเกียร์มันคือมีเกียร์กับเกียร์เฟืองกับเฟืองใช่ไหมอยู่ด้วยกัน ครับ สมมติถ้าเกิดความหนืดมันน้อยเกินไปเหล็กชนกับเหล็กแล้วความหล่อลื่นมันน้อยการสึกหรอมันก็จะเกิดมากขึ้นเป็นแค่การสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับส่วนของจริงเป็นยังไงมันอยู่ที่เราคิดไหมเดี๋ยวเราถามพี่ใหม่ดีกว่า ใช่ครับ มาพูดถึงเรื่องน้ำมันเกียร์นิดนึงน้ำมันเกียร์มันแตกต่างน้ำมันเครื่องชัดเจนน้ำมันเครื่องมีหน้าที่เดียวก็คือ 1. ทำไงก็ได้ให้มันลื่นที่สุดแต่น้ำมันเกียร์ต้องทำงาน2หน้าที่พร้อมกันทั้งหล่อลื่นและสร้างความฝืดความหนืดมันเลยเป็นอุณหภูมิที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะว่าต้องใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่เพราะว่าเมื่ออุณหภูมิมันเสียไปปุ๊บความหนืดที่เขาออกแบบมามันจะหายไปตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเกียร์มันชอบพังก็เพราะว่าเมื่อน้ำมันเกียร์ความร้อนมันสูงขึ้นความหนืดที่อยู่ในโปรไฟล์ของมันจะเสียไปดังนั้นคลัตช์ต่างๆมันจะลื่นมันจะจับไม่ได้นะครับนี่คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องทำการทดลองหยอดลูกเหล็กให้คุณดูว่าเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นคุณเห็นเลยว่าลูกเหล็กมันจะไหลลงช้าต่างกันชัดเจนข้อเสียของออยล์คูลเลอร์แบบน้ำคือว่ามันมีอายุของมันอยู่เมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนออกเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหมดอายุแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่น้ำในหม้อน้ำจะรั่วแล้วเข้ามาผสมกับน้ำมันเกียร์แล้วเข้าไปในห้องเกียร์เมื่อน้ำเข้าไปในห้องเกียร์ยังไงเกียร์ก็พังแน่นอนเพราะน้ำไม่สามารถปนกับน้ำมันเกียร์ได้ถูกครับอีกอย่างหนึ่งก็คือออยล์คูลเลอร์แบบน้ำจะไม่สามารถลดอุณหภูมิของออยล์เกียร์ลงมาได้ต่ำกว่า80 องศาแน่นอนเพราะว่าน้ำในหม้อน้ำมันมีความร้อนของตัวมันเองอยู่แล้วซึ่ง average ก็คือเกิน80 องศาแน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็คือออยล์เกียร์ที่ไปทำร้อนด้วยน้ำจะเพิ่มภาระของหม้อน้ำเข้าไปอีกหม้อน้ำที่คุณเห็นหน้าที่หลักของเขาก็คือดึงความร้อนออกจากตัวเสื้อสูบของเครื่องยนต์2คือดึงความร้อนออกจากออยล์เกียร์มากกว่านั้นข้อ3ก็คือดึงความร้อนออกจากออยล์คูลเลอร์ของเครื่องยนต์ก็คือว่าน้ำมันเครื่องดังนั้นหม้อน้ำเนี่ยทำงานถึง3อย่างส่วนข้อดีของออยล์คูลเลอร์แบบระบายความร้อนด้วยน้ำก็คืออะไรการติดตั้งที่ใกล้กับเสื้อเกียร์และค่าคอและการโปรดักชันที่ถูกกว่าออยล์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยอากาศข้อเสียของมันก็คือ1คอสในการติดตั้งมากกว่าแน่นอนเพราะมีทั้งสายมีอะไรโยงยางมากหมดถึงมันถึงข้างหน้าได้มีอะแดปเตอร์ที่ต้องต่อออกมานี่คือคอสที่ต้องเกิดขึ้นดังนั้นโปรดักชันคอสจะมากกว่าส่วนข้อดีของตัวระบายความร้อนด้วยอากาศก็คือว่าการระบายความร้อนจะไม่ผูกกับหม้อน้ำดังนั้นเมื่อคุณขับด้วยความเร็วสูงลมยิ่งแรงเท่าไหร่เขายิ่งระบายความร้อนออกได้มากขึ้นซึ่งแตกต่างจากตัวระบายความร้อนด้วยน้ำมันแน่นอนอุณหภูมิความร้อนก็สามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าและลงเร็วกว่าเห็นชัดเจนตามที่เราทดสอบไปจากข้อมูลทั้งหมดที่ผมให้ไปคุณเห็นได้แล้วว่าอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับน้ำมันเกียร์ก็คือประมาณ80 องศาบวกลบเป็นอุณหภูมิที่ดีที่สุดในการใช้น้ำมันเกียร์ยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเกียร์ได้มากที่สุดโปรเทคชิ้นส่วนต่างๆความฝืดของน้ำมันเกียร์ไม่หายไปสำหรับคนที่มีเกจวัดในรถยนต์รบกวนถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาหน่อยอยากรู้ว่ารถของคุณอุณหภูมิออยล์เกียร์เป็นเท่าไหร่ยิ่งคนที่ขึ้นเขาขับทางไกลขับอัดอยากเห็นความร้อนจะขึ้นไปถึง130หรือเปล่าเราอยากเห็นข้อมูลว่ารถแต่ละคันรถแต่ละรุ่นมีอุณหภูมิออยล์เกียร์เท่าไหร่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยขอบคุณครับสวัสดีครับ